สวัสดีครับพบกับเด็กบ้านๆนะครับกับเครื่องเสียงฟีโน่ครับผมวันนี้นะครับเราได้เปลี่ยนแอมนะครับเป็นแอมนะครับเราได้มาจากลุงตีนะครับเดี๋ยวเราไปดูแอมก่อนนะครับผมนี่ครับขนาดแอมครับตัวเล็กครับผมได้รับมาจากลุงตีครับแล้วมีปีครับผมนี่นะครับนี่กระดอกเดิมครับ6 นิ้วโมครับจากรถยนต์ครับผมนี่นะครับระบบไฟแสงสีครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันนะครับว่าจะดังขนาดไหนครับผมมีเดือนและดาวเคียงคู่เสมอแต่ฉันยังคงรำเพ้อไม่มีเธออยู่ข้างกายกี่วันกี่คืนที่ทรมานเมื่อไรถึงจะมีเธออยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งกันมาให้ความรักและให้ไออุ่นหากเหนื่อยนักเอ็นกายนุ่มตกลงนอนอยู่เคียงข้างเธอนี่นะครับผมไกลมากครับผมไกลออกไปอีกครับไกลออกไปอีกครับมองเกือบไม่เห็นแล้วครับนี่นะครับผมไกลมากครับ